ร้อนสวัสดีค่ะกลุ่ม FGE 999ค่ะขอรับบริจาคหนังสือที่คุณไม่ใช้แล้วนะคะให้เด็กด้อยโอกาสนะคะสวัสดีค่ะสนใจบริจาคหนังสือให้เด็กด้อยโอกาสไหมคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกลุ่ม FGE 999ค่ะสนใจบริจาคหนังสือให้เด็กด้อยโอกาสไหมคะขอบคุณค่ะเฮ้ยเดี๋ยวบัตรทำไมกูเวลา